ครับผมโกโก้ชัยนาฟาวจากจังหวัดชัยนาทครับวันนี้พามาฟังเพลงสาวเมืองเพชรด้วยเหตุผลที่เจ้าของรถเดินทางมาจากเพชรบุรีเราต้องหาเพลงที่ได้อารมณ์หน่อยเป็น All New D-Max 4 ประตูนะครับตู้ไฟเบอร์หลังเบาะเดิมไม่ขยับเบาะเพราะพี่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วว่าอยากให้รถดูเดิมๆจะพาไปชมกันครับเริ่มกันตั้งแต่แบตเตอรี่เลยครับระบบไฟหัวใจของระบบเครื่องเสียงรถยนต์เน้นๆกันเลยแบตเตอรี่ออปติม่าราคาลูกละ 18,000 บาทเป็นแบตที่แบบมีขั้วแยกอิสระสำหรับเครื่องเสียงโดยเฉพาะนะครับทั้งบวกทั้งลบนี่ก็เดินสายกาวเพิ่มทางไหลกลับของกระแสไฟฟ้านะครับมีฟิวกันไฟช็อตติดแบบโอ้แน่นหนาแข็งแรงเบิกเบินมีฐานอะคริลิกรองฟิวชมด้านในครับมีใช้เครื่องเล่นไฟเพลงครับของ Alpine รุ่น M08เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เลยเน้นแผงประตูแบบเดิมๆแต่หูช้างใหญ่สำคัญครับต้องมีเพื่อมุมกระจายเสียงที่กว้างไกลอันนี้ใช้ลำโพงของดีพีไดจะพามาชมไฮไลท์กันเลยครับตู้ไฟเบอร์หลังเบาะเดิมซับ10 นิ้วแม่เหล็ก2 ก้อนโค้งรอย่อเอ็มเบดผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบจากเยอรมันโอ้ไฟเบอร์หลังเบาะเดิมนี่สูตรของเราเองเลยนะครับตั้งใจฟังกันว่าเสียงเบสที่หนักแน่นมีไดนามิกจากตู้ไฟเบอร์เสียงร้องที่คมชัดฟังกันเลยครับที่มีไดนามิกจากตู้ไฟเบอร์หลังเบาะเดิมสูงด้วย DSP อยากได้เสียงดีมีความเป็นดนตรีฟัง
นาทซาวด์จังหวัดชัยนาทครับสวัสดีครับ